วัสดีค่ะวันนี้เราจะกลับไปทำบททดสอบสุดท้ายของศาสตราจารย์บาคารวมไปถึงการตามหาชนิดเจ็ดเพื่อทำเกรดพิเศษของป๊อปปี้ให้จบเรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะเมื่อกลับมาที่แมปแชมเบอร์เรารีบบอกทุกคนว่าตอนนี้แลนด์ล็อกได้บันทึกเล่มสุดท้ายของแบล็กบอลเขาได้ฆ่าเราก่อนและรู้ว่าที่เก็บพลังอันสุดท้ายอยู่ที่ไหนแล้วนะคะบาคาบอกว่าเขาได้ไล่คาถาให้แบล็กบอลลืมแต่ไม่นึกว่าเขาจะจดบันทึกไว้เพราะแบล็กบอลไม่น่ารู้ว่าของสิ่งนั้นเก็บอะไรแต่เรารู้จากความทรงจำว่าอิสราบอกเขานะคะนักช่างบอกว่าบททดสอบถัดไปต้องใช้ทักษะเวทมนต์รวมถึงความสามารถในการจัดการสัตว์พิเศษเขาบอกให้เราหาหินหน้าและไม้เลยนะคะแต่ในส่วนของสัตว์พิเศษเราต้องทำด้วยตัวเองเท่านั้นหากเราเปิดดูแผนที่จะเห็นว่าเควสไกลมากเลยนะคะเมื่อเราใช้ผงฟูมาลงจุดที่ใกล้ที่สุดแล้วก็ต้องเดินทางผ่านสะพานที่มีกอบลินจำนวนมากรักษาการอยู่มาถึงหมู่บ้านมาลันวีนซึ่งเราจะได้รับเควสให้ไปจับดีริคอลสีขาวซึ่งถ้าเราจะทำเราต้องย้อนกลับมานิดนึงนะคะนอกจากนี้เรายังสามารถแวะไปสร้างเมืองมาลันวีนที่เป็นเกาะซึ่งมีนักล่าสัตว์รวมถึงของให้เก็บด้วยหากไปกันต่อเราจะผ่านมายังหมู่บ้านเบนเบิร์กซึ่งแม่ค้าจะมีเควสให้เราไปตามหานิฟเฟอร์ของเธอชื่อล็อกโคโค่หากดูในแผนที่นี้เควสนี้ยิ่งไกลไปอีกนะคะแทบจะสุดแผนที่เลยทีเดียวจากหมู่บ้านเบนเบิร์กอีกนิดเดียวเราก็จะมาถึงจุดนัดพบศาสตราจารย์ฟิกเมื่อเรามาถึงฟิกบอกว่าโชคดีที่ตรงนี้ไม่มีแฟนล็อกแต่นั่นก็เพราะว่าพวกเขาน่าจะมีข้อมูลเพียงพอแล้วหากเราใช้เวริโอเราจะเห็นพุ่มเถาวัลย์ปิดอะไรบางอย่างอยู่เราก็ยิงไปเพื่อเผยรูปหลักหินหน้าสัตว์อะไรบางอย่างเมื่อคุยกับฟิกเขาบอกว่านี่คือรูปหลักหัวแกปฮอนนอกจากนี้เราฉลับคนคุยเรื่องบอกว่าเราต้องใช้แกปฮอนเพื่อเปิดประตูไปต่อนะคะฟิกบอกว่าเขารู้ว่าแกปฮอนตัวสุดท้ายอยู่ที่ไหนซึ่งมันได้รับฉายาว่าเจ้าแห่งชายฝั่งทะเลเมื่อเปิดแผนที่แล้วเราจะเห็นว่าแกมฮอนอยู่สุดแผนที่เลยนะคะหากเราตามทางมาเรื่อยๆเราจะผ่านซากอาคารให้เก็บของเก็บไว้บนโบราณไปถึงภาษาแคคมอซึ่งเป็นค่ายแอชไวเดอร์ขนาดใหญ่ที่มีระฆังแปลกๆอยู่มาเรื่อยๆเราจะมาถึงบริเวณที่แกมฮอนอยู่ก่อนจะไปทางเพชรต่อลองไว้ไปเปิดผงฟูทางขวาก่อนก็ดีนะคะเมื่อกลับมาที่รังแกมฮอนคือแกมฮอนตัวใหญ่มากเลยนะคะไม่ว่าใช้คาถาอะไรเลือดก็จะลงค่อนข้างน้อยดังนั้นต้องคอยปาของใส่ลงทางใช้เวทมนต์ยาลันช่วยด้วยนะคะเมื่อเลือดลดลงเหลือครึ่งหนึ่งแล้วแกมฮอนจะมีความเรืองแสงเมื่อสู้จนจบแล้วเราจะตัดเข้าคาซีนซึ่งแกมฮอนจะพุ่งเข้ามาหาเราต้องเลือกระหว่างคุกเข่าหรือโจมตีซึ่งเราตัดสินใจเลือกคุกเข่าI need your help, friend.สุดท้ายแกปฮอนก็ยังให้เราขึ้นขี่หลังซึ่งเราสามารถกด R2 ให้วิ่งใน L2 เพื่อชาร์จนะคะระหว่างทางกลับไปที่รูปปั้นหน้าแกมฮอนเราสามารถลองชาร์จแกมฮอนใส่แอชไวเดอร์ได้ซึ่งทั้งคนทั้งของจะปลิวหมดเลยนะคะแต่เราว่าควบคุมทิศทางยากไปหน่อยเราใช้ไม่ค่อยถนัดพอมาถึงเราก็พาแกมฮอนมายืนตรงแท่นที่มีลายแกะสลักประตูก็จะเปิดออกซึ่งเมื่อเราเข้ามาเราก็จะพบกับศาสตราจารย์บาคา
เขาบอกว่าแล็กแฮมเชื่อในตัวเราแต่เขายังไม่ค่อยแน่ใจเพราะอิซาเบลล่าก็ไม่ได้เป็นคนอย่างที่เขาเคยคิดไว้ซึ่งความทรงจำของเขาน่าจะตอบคำถามทั้งหมดที่เรามีเกี่ยวกับพลังที่ต้องปกป้องนี้นะคะในความทรงจำราคามาที่บ้านของอิซาเบลล่าและพบพ่อของเธอนั่งอยู่เมื่อราคาเห็นหน้าของเขาก็รู้ว่ามีอะไรปกติเขาจะรีบกลับไปหาแล็กแฮมเพื่อบอกว่านอกจากความเจ็บปวดแล้วความรู้สึกสมองของพ่อก็หายไปด้วยแล็กแฮมเองก็รู้ว่าจากนีฟว่าอิซาเบลล่าใช้พลังกับนักเรียนภาพตัดมาอีกทีคีเปอร์ทั้งหมดมายังบริเวณหนึ่งซึ่งเจอนักเรียนเดินออกมาพวกเขาเจอกับที่เก็บพลังขนาดใหญ่มาฮือมาอิซาเบลล่าเชื่อว่าทุกคนเจ็บปวดเพราะคีเปอร์รักษาความลับและเขาจะทำให้ทุกคนไม่เจ็บปวดอีกต่อไปเธอบอกว่าแล็กแฮมสอนให้เธอใช้พลังแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้สอนให้ทำสิ่งนี้ตอนนี้ทุกคนเลยสู้กันแต่อิซาเบลล่าเก่งกล้ามากและแรกคาถาตรงนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสในขณะที่อิซาเบลล่ากำลังจะเอาชนะแล็กแฮมและลูกบูดได้ราคาที่แต่กันจะใช้คำสาปพิฆาตฆ่าเธอนะคะตอนนี้ขับมายังห้องแมปแชมเบอร์ซึ่งเรารู้แล้วว่าที่เก็บพลังอันสุดท้ายอยู่ใต้ฮอกวอตส์และแฮมบอกว่าพวกเขาไม่สามารถทำลายความรู้สึกมากมายที่อิซาเบลล่าขโมยมาได้และตัดสินใจเก็บไว้ให้ปลอดภัยซึ่งตราบใดที่ทำลายไม่ได้พลังนี้ก็ไม่ปลอดภัยพวกเขาจึงกลายมาเป็นคีปเปอร์เพื่อดูแลความลับนี้และคิดว่าวันหนึ่งจะต้องมีคนสามารถมองเห็นร่องรอยเวทมนต์โบราณอย่างได้พลังนี้พวกเขาจึงทำแบบทดสอบเพื่อพิสูจน์ว่าคนนั้นสามารถรับรู้ความลับนี้ได้เนื่องจากที่เก็บพลังได้รับการคุ้มครองด้วยเวทมนต์โบราณเราต้องนำวัตถุที่เราเก็บมาจากอาร์เพนซิฟทั้งหมดไปทำไม้เกรดพิเศษระหว่างนี้พิกจะส่งจดหมายไปบอกมิสเตอร์โอลิเวนเดอร์ล่วงหน้าและเขาจะไปปรึกษากับวิสลีย์เพราะถ้าแลนด์ล็อกตั้งมันจะทะลุป้ายฮอกวอตส์จริงๆเราก็ต้องการความช่วยเหลือทั้งหมดที่เท่าที่จะเป็นไปได้ตอนนี้เราไปที่ฮอกมีดแต่เราดันไปเห็นเควสช่วยยูนิคอร์นก่อนซึ่งระหว่างทางเราจะได้รับจดหมายจากบ๊อบบี้ให้ไปหาที่ป่าต้องห้ามเพราะเธอรู้แล้วว่าไปหาดอลลาร์ได้ที่ไหนแล้วเราจะแวะไปทำเควสพิเศษก่อนจะไปเล่นเมนเควสกันต่อนะคะเมื่อมาถึงจุดนั้นพบบ๊อบบี้กับดอลลาร์มารออยู่แล้วดูเหมือนว่าดอลลาร์คิดว่าร่องรอยที่มูลคับทิ้งไว้บอกที่ห้องสเนเจและดอลลาร์รู้ว่าอยู่ที่ไหนสักพักเราจะได้รับเควสจากบ๊อบบี้ให้ไปหาที่หมู่บ้านบล็อกโบโรซึ่งมาถึงก็สามารถรับเควสอื่นๆก่อนไปหาป๊อปปี้แล้วก็ดอลแลนซึ่งรออยู่ข้างๆซากสัตว์หลายๆอันนะคะตอนนี้เราต้องเอามูนสโตนไปวางซึ่งประตูจะปรากฏสัญลักษณ์2 อันแล้วก็ต้องดึงเสาให้เงามาตกในตำแหน่งที่ถูกต้องตรงกับสัญลักษณ์แบบเดียวกันบนพื้นให้เปล่งแสงออกมาพอประตูเปิดออกแล้วก็เข้าไปกับป๊อปปี้ส่วนตอนแรกจะไปหาเซนทอร์คนอื่นนะคะแล้วก็ตามทางไปเรื่อยๆจนมาถึงบริเวณปริศนาบนพื้นเราต้องหาลูกปัด2 อันและนำมาให้สัญลักษณ์ถูกต้องและไล่คาถาให้ตรงกับสัญลักษณ์เพื่อเปิดประตูไปต่อซึ่งนั้นเราเล่ากับจะโผล่มาพอเราชนะเซตแรกแล้วดอลแลนกับเอเล็กจะโผล่มาช่วยสู้ในยกต่อไปเมื่อสู้จบอเล็กก็เชื่อเราและดอลแลนแล้วหลังจากเห็นพวกเราสู้กับพ่อมดไม่หมดด้วยกันและเขาให้พวกเราสานงานต่อให้เสร็จเมื่อผ่านประตูถัดไปเราจะพบกับต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีรังธนิด7อยู่และหลังจากเราถอนคาถาป้องกันชนิด7ก็จะฟักไข่ออกมา
หน้าตาน่ารักมากๆเลยนะคะ Merlin, they're lovely. ป๊อปปี้จะทำอย่างไรดีเพราะคิดว่าสเนเจ็ดดูแลตัวเองไม่ได้และไม่คุ้มที่จะประกาศออกไปว่าสเนเจ็ดยังไม่สูญพันธุ์ No harm will come to them. ตอนแรกบอกว่าฉันจะทำหน้าที่ดูแลสเนเจ็ดเอง You have my word. Thank you, ป๊อปปี้ Doran, ขอบคุณดอ for รันที่ helping ช่วย us to find them and to fight for them. เขาก็ขอบคุณพวกเราที่ต้องการปกป้องเดเจ็ดไม่เหมือนกับนักรบล่าสัตว์ You did what the จริ poachers งๆแล้วเควส never ของป๊อป had. ปี้ก็ผ่านจุดไคลแม็กซ์แล้วนะคะ Remember that. หลังจากนี้สักพักใหญ่เราจะได้เควสสุดท้ายปิดเควสของป๊อปปี้จริงๆแล้วเราไม่แน่ใจว่าเควสมานานแล้วแต่เราไม่เห็นเองหรือเปล่า โดยเราต้องไปหาป๊อปปี้ที่ห้องโถงใหญ่ เธอคิดว่าสเนเจ็ดปลอดภัยเมื่ออยู่ในการดูแลของเทนทอร์ And I wanted to เธอยังขอบคุณเราเพราะตอนที่ต้องสู้กับนักล่าสัตว์เธอไม่ต้องสู้ตามลำพัง nice not to face them alone. ซึ่งเราก็สามารถตอบได้ว่านี่คือสิ่งที่เพื่อนทำนะคะ I suppose so. เธอดีใจมากที่เรามาเรียนที่ฮอกวอตส์และปีนี้คือปีที่ดีที่สุดของเธอในฮอกวอตส์ I used to spend most of my time with ปกติแล้วเธอมักใช้เวลากับไฮ I วิง don't know how Serona feels about hippogriffs popping in for a butterbeer. เราสามารถเลือกตอบได้ว่าเธอควรขยายวงเพื่อนบ้าง ซึ่งป๊อปปี้ก็เริ่มรู้สึกว่าการมีเพื่อนเป็นคนบ้างก็ดีเหมือนกัน เราสามารถถามเพิ่มเติมเรื่องพ่อแม่และย่าได้ จากนั้นก็ขอให้เธอไม่ต้องเอาตัวเองไปเดือดร้อนอีก ป๊อปปี้ก็กล่าวตลอดว่าเธอได้จัดการนักล่าสัตว์ไปแล้ว เธอก็อาจจะอยากทำอีกนะคะ ซึ่งสุดท้ายเธอก็ชวนเราไปกินบัตเตอร์เบียร์ด้วยกันบ้างพร้อมๆกับไฮวิงด้วย ตอนนี้เราก็ทำเควสของป๊อปปี้จบเรียบร้อยแล้วนะคะ และได้รับถ้วยรางวัลบีสเฟลนมา ตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้ว ดังนั้นเราจะมาต่อกันในวิดีโอหน้า ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้และพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ